เ
เราต้องแกล้งให้กระต่ายนี่มาแตะพยายามเอาใบข้าวเลยเวลายื่นย้ายมานะเอาใแสดงว่าเขาต้องอยู่ในเขตอากาศหนาวแน่ๆ
เ